ในจังหวัดนราธิวาสผืนป่าฮาลาบาลาทอดตัวเป็นแนวเขตแดนระหว่างไทยและมาเลเซียเปรียบดังโอเอซิสแห่งความหลากหลายทางชีวภาพท่ามกลางทะเลสวนยางและปาล์มน้ำมันที่เติบโตอย่างมากในภาคใต้ที่นี่คือบ้านของนกเงือก10ชนิดจาก13ชนิดที่พบในประเทศไทยชะนีดำที่ส่งเสียงก้องกังวานในยามเช้าและสัตว์ป่าหายากอีกนับร้อยชนิดขณะที่ป่าฮาลากำลังเผชิญกับความพยายามเพื่อยกระดับสู่การเป็นมรดกอาเซียนชายแดนใต้แห่งนี้ยังคงเป็นพื้นที่แห่งความขัดแย้งและความท้าทายในการอนุรักษ์ร่วมเดินทางไปสำรวจพร้อมกันกับฮาลาบาลาแอมะซอนแห่งอาเซียนกันครับ 1. มรดกแห่งผืนป่าดิบชื้นสุดท้ายของไทยเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลาถูกประกาศอย่างเป็นทางการในปีพุทธศักราช 2539 ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 277,725 ไร่ในเทือกเขาสันกาลาคิรีแต่ชื่อของผืนป่าแห่งนี้มีเรื่องราวที่ยาวกว่านั้นย้อนกลับไปในช่วงปลายทศวรรษที่ 2500 พื้นที่นี้เคยเป็นฐานที่มั่นของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์และกลุ่มกบฏพูโลโดยความรกทึบของป่าและภูมิประเทศที่ซับซ้อนเป็นแหล่งหลบซ่อนอันเหมาะสมจนกระทั่งในช่วงต้นทศวรรษที่ 2530 เมื่อสันติภาพกลับคืนมาชั่วคราวพื้นที่นี้จึงเปิดให้บุคคลภายนอกเข้าถึงได้ป่าฮาลาบาลาประกอบไปด้วยผืนป่า2ส่วนที่แยกจากกันส่วนฮาลาตั้งอยู่ในอำเภอเบตงจังหวัดยะลาและอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสส่วนบาลาอยู่ในอำเภอแว้งและอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสชาวแว้งเรียกป่านี้ว่าบาลาฮาลาขณะที่ชาวเบตงเรียกว่าฮาลาบาลาและชื่อนี้มีที่มาจากคลองบาลาลำคลองธรรมชาติที่ไหลลงสู่อ่างเก็บน้ำบางลางในจังหวัดยะลาซึ่งต้นกำเนิดของลำน้ำมาจากยอดเขาฮาลาความสำคัญของป่าฮาลาบาลาไม่ได้จำกัดอยู่เพียงในประเทศไทยแต่ยังเชื่อมต่อกับอุทยานป่าเบลุมในรัฐเปรักประเทศมาเลเซียทำให้เกิดผืนป่าผืนใหญ่ที่ทอดตัวข้ามพรมแดนของสองประเทศ 2. อาณาจักรแห่งนกเงือกการวัดความอุดมสมบูรณ์ของป่าสามารถพิจารณาได้จากประชากรนกเงือกนกหายากที่มักพบอาศัยอยู่เฉพาะในป่าที่อุดมสมบูรณ์ในป่าฮาลาบาลามีนกเงือกถึง10ชนิดจาก13ชนิดที่พบในประเทศไทยได้แก่นกชนหินนกกกนกเงือกกรามช้างนกเงือกกรามช้างปากเรียบนกเงือกคอแดงนกเงือกปากดำนกเงือกหัวงอกและอีกหลายชนิดนกชนหินหนึ่งในนกเงือกที่หายากและใกล้สูญพันธุ์มีพฤติกรรมที่น่าทึ่งโดยเฉพาะในช่วงฤดูผสมพันธุ์ที่ตัวผู้จะเคาะกรามแข็งของพวกมันเข้ากับก้อนหินขนาดใหญ่หรือลำต้นไม้สร้างเสียงที่ดังกังวานไปทั่วพื้นป่าเพื่อเป็นการแสดงออกในการหาคู่นกเงือกหลายชนิดมีพฤติกรรมพิเศษที่น่าสนใจคือในช่วงการอพยพเป็นฝูงนับร้อยตัวจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งมายังพื้นที่นี้ในช่วงเดือนพฤษภาคมของทุกปีมักสร้างภาพที่น่าประทับใจเมื่อบินเป็นฝูงใหญ่ด้วยเสียงปีกที่กระพือดังราวกับเฮลิคอปเตอร์บทบาทของนกเงือกในระบบนิเวศมีความสำคัญอย่างยิ่งพวกมันทำหน้าที่เป็นนักปลูกป่าตามธรรมชาติโดยการกินผลไม้ป่าและถ่ายเมล็ดกระจายไปทั่วพื้นป่าช่วยในการแพร่กระจายพันธุ์ของพืชในระยะไกลโดยเฉพาะต้นไม้ใหญ่ที่มีผลขนาดใหญ่ซึ่งสัตว์อื่นๆไม่สามารถกินได้หากปราศจากนกเงือกความหลากหลายของพันธุ์พืชในป่าอาจลดลงอย่างมีนัยสำคัญทำให้การอนุรักษ์นกเงือกจึงเป็นการอนุรักษ์ป่าไปทั้งระบบไปพร้อมกัน 3. สัตว์หายากแห่งผืนป่าชายแดนใต้ป่าฮาลาบาลาไม่ได้มีเพียงนกเงือกเท่านั้นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหายากหลายชนิดยังคงอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้ชะนีเซียมังหรือชะนีดำใหญ่มีขนาดใหญ่และมีขนสีดำทั้งตัวใหญ่กว่าชะนีธรรมดาและมีเสียงร้องที่ทรงพลังและแตกต่างเมื่อหลายตัวร้องพร้อมกันเสียงของพวกมันจะดังกึกก้องไปทั่วหุบเขาชะนีมือดำเป็นสัตว์อีกชนิดที่พบได้เฉพาะในป่าภาคใต้สุดของประเทศไทยโดยปกติแล้วพบเฉพาะในป่าบนเกาะสุมาตราและบอร์เนียวในมาเลเซียตอนเหนือเท่านั้นข้างต้นขานวลเป็นสัตว์อีกชนิดที่พบในป่าแห่งนี้เป็นลิงใบไม้ที่มีนิสัยตื่นตระหนกง่ายยากต่อการถ่ายภาพและศึกษาแม้จะพบเห็นได้บ่อยนอกจากนี้ก็ยังมีสัตว์ผู้ล่าขนาดใหญ่เช่นเสือดาวเสือไฟที่ได้รับการยืนยันว่ายังมีอยู่ในพื้นที่และเสือโคร่งซึ่งจากการสำรวจในปี 2549 พบว่ามีเสือโคร่งอย่างน้อย 6 ตัวในเขตวาลาและน่าจะมีจำนวนเป็น 2 เท่าในเขตฮาลาสัตว์ขนาดใหญ่อื่นๆที่พบได้ในบริเวณนี้ได้แก่กระทิงที่มักพบในทุ่งหญ้าริมคลองบาลา
ช้างป่าเอเชียกระสู้หรือแรดขนชนิดเดียวที่พบในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และนกกระทาป่าดำนกหายากที่แทบไม่เคยมีการบันทึกว่าพบในประเทศไทยนอกจากที่นี่นอกจากนี้เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าบาลาเป็นแหล่งดูนกอันดับหนึ่งของภาคใต้โดยมีการบันทึกว่าพบนกมากกว่า350ชนิด 4. พืชพันธุ์มหัศจรรย์แห่งป่าดิบชื้นป่าฮาราบาลามีพืชพันธุ์หายากหลายชนิดที่เป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่ย่านดาโอะใบไม้สีทองเป็นพืชถิ่นเดียวในประเทศไทยที่พบได้เฉพาะในจังหวัดนราธิวาสยะลาและปัตตานีเท่านั้นใบของพืชชนิดนี้มีสีเหลืองทองสวยงามเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ของพื้นป่ามหาสะดำเป็นเฟิร์นโบราณชนิดหนึ่งที่เคยเป็นอาหารของไดโนเสาร์การพบเห็นพืชชนิดนี้ทำให้รู้สึกเหมือนได้ย้อนกลับไปยังยุคดึกดำบรรพ์นอกจากนี้ป่าฮาราบาลายังเป็นที่อยู่ของต้นสมพงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยต้นไม้ขนาดมหึมานี้มีความสูงหลาย10 เมตรและอายุนับร้อยปีความหลากหลายของพันไม้วงยางนาเช่นยางพลวงและไม้ตระกูลไม้ผลป่าอีกมากมายทำให้ผืนป่าแห่งนี้เป็นแหล่งอาหารสำคัญของสัตว์ป่านานาชนิดและการสำรวจยังพบว่ายังมีพืชหายากหลายชนิดที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์อย่างวิกฤตตามบัญชีแดงขององค์การระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติหรือ IUCN อีกหลายชนิดและนอกจากนี้ในป่าฮาราบาลามีเห็ดหลากหลายชนิดที่ยังไม่ได้รับการศึกษาอย่างละเอียดบางชนิดอาจจะมีคุณสมบัติทางยาที่ยังไม่ถูกค้นพบ 5. ผีและตำนานความเชื่อในป่าฮาราบาลาป่าฮาราบาลายังเต็มไปด้วยเรื่องเล่าและตำนานลี้ลับที่ถูกเล่าขานต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นในอดีตป่าฮาราบาลาถูกมองว่าเป็นป่าต้องห้ามเนื่องจากมีความเชื่อว่ามีวิญญาณและสิ่งลี้ลับสิงสถิตอยู่ผู้ที่เข้าไปล่าสัตว์หรือหาของป่าโดยไม่ขอขมาหรือเคารพเจ้าป่าเจ้าเขาอาจพบกับเหตุการณ์ประหลาดเช่นหลงป่าได้ยินเสียงลึกลับหรือแม้กระทั่งหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยหนึ่งในตำนานที่โด่งดังคือเรื่องหมู่บ้านลับแลซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าในป่าฮาราบาลามีหมู่บ้านลึกลับที่ถูกซ่อนเร้นจากสายตาคนทั่วไปบางคนที่เคยเดินทางเข้าไปในป่าลึกอ้างว่าได้พบกับหมู่บ้านที่ดูเหมือนกับเป็นโลกอีกใบมีผู้คนใช้ชีวิตแบบโบราณแต่เมื่อพยายามกลับไปหาหมู่บ้านนั้นอีกครั้งกลับหาไม่พบอีกเลยนอกจากนี้ก็ยังมีตำนานเกี่ยวกับผีบังบดหรือวิญญาณเฝ้าป่าซึ่งเป็นดวงวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตในป่าหรือวิญญาณเจ้าป่าเจ้าเขาหากมีคนบุกรุกโดยไม่ขออนุญาตหรือทำลายธรรมชาติผีบังบดอาจแสดงอิทธิฤทธิ์ให้เห็นโดยการทำให้หลงป่าแม้จะเดินบนเส้นทางเดิมก็หาทางออกไม่เจอยังมีตำนานเกี่ยวกับชนเผ่าบาเตาะซึ่งเชื่อว่าเป็นชนเผ่าที่อาศัยอยู่ในป่าลึกและมีนิสัยดุร้ายกินเนื้อสัตว์ทุกชนิดรวมถึงเนื้อมนุษย์ซึ่งเดิมทีพวกเขาจะล่าเฉพาะมนุษย์ที่เผลอหลงเข้าไปในเขตของพวกเขาแต่เมื่อขาดแคลนอาหารชาวบาเตาะก็จะออกมาล่าคนตามหมู่บ้านใกล้ชายป่าหรือดักจับชาวบ้านที่ล่องเรือในแม่น้ำตำนานนี้ถูกเล่าขานกันมาอย่างกว้างขวางในหมู่ชาวบ้านและพรานป่าที่เคยเข้าไปในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาราบาลาแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานยืนยันชัดเจนแต่การหายตัวไปของผู้คนในป่าแห่งนี้ก็เป็นเรื่องที่มีการบันทึกไว้จริงนอกจากนี้ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับเสือสมิงซึ่งเป็นมนุษย์ที่ถูกคำสาปให้แปลงร่างเป็นเสือในคืนพระจันทร์เต็มดวงหรือคนที่เล่นของและของย้อนเข้าตัวและยังมีความเชื่อเกี่ยวกับนกเงือกว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์แห่งป่าฮาราบาลาเป็นดวงวิญญาณของบรรพบุรุษที่คอยเฝ้าดูแลผืนป่าซึ่งหากใครฆ่านกเงือกจะต้องเผชิญกับเคราะห์ร้ายตำนานและความเชื่อเหล่านี้ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีการเล่าขานกันมาจนถึงปัจจุบันและเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของป่าฮาราบาลาสะท้อนมิติทางวัฒนธรรมของพื้นที่และแสดงถึงความผูกพันและความเคารพที่ชุมชนมีต่อธรรมชาติป่าฮาราบาลาอาณาจักรแห่งความหลากหลายทางชีวภาพที่เปรียบเสมือนแอมะซอนแห่งอาเซียนต้องเผชิญกับความท้าทายหลายด้านทั้งการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศการสูญเสียพื้นที่ป่าและความขัดแย้งในพื้นที่หากได้รับการปกป้องอย่างเหมาะสมป่าดิบชื้นผืนสุดท้ายของไทยแห่งนี้จะไม่เป็นเพียงบ้านของสัตว์และพืชพันธุ์อันล้ำค่าอีกนับพันชนิดแต่ยังคงทำหน้าที่เป็นปอดของภาคใต้แหล่งต้นน้ำสำคัญห้องปฏิบัติการวิจัยธรรมชาติและดินแดนแห่งตำนานความเชื่อที่เชื่อมโยงวัฒนธรรมท้องถิ่นการอนุรักษ์ป่าฮาราบาลาไม่ใช่เพียงเพื่อคนรุ่นปัจจุบันแต่เป็นมรดกอันล้ำค่าที่จะส่งต่อให้คนรุ่นต่อไปได้สัมผัสความมหัศจรรย์ของป่าดิบชื้นที่สมบูรณ์แบบนี้ต่อไปครับ